สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับเครื่องใส่ซิมแล้วไม่มีสัญญาณนะครับเครื่องนี้ลูกค้าบอกใช้อยู่ดีๆก็ไม่มีสัญญาณเลยนะครับในตัวเครื่องมีซิมอยู่นะครับอันนี้เป็นซิมที่ใช้งานได้นะครับของลูกค้านะครับเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปนะครับสังเกตสถานะด้านบนจะขึ้นกำลังค้นหานะครับตัวเครื่องส่วนมากนะครับจะยังใช้อยู่ดีๆก็เป็นนะครับเครื่องนี้โมเด็มเฟิร์มแวร์ข้างในยังอยู่นะครับแสดงว่าระบบอีมี่สมบูรณ์นะครับเทสกล้องนิดนึงนะครับระบบอื่นของตัวเครื่องว่าปกติไหมก่อนซ่อมกล้องหลังใช้งานได้ปกติกล้องหน้าใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองระบบ Wi-Fi นิดนึงนะครับอันนี้ Wi-Fi นะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็เสียเยอะมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ iPhone 11 Pro Max ใช้อยู่ดีๆแล้วไม่มีสัญญาณเดี๋ยวขั้นตอนการซ่อมจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยนะครับ
อันนี้ทำความสะอาดเครื่องนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเทสเครื่องกันเลยนะครับ ว่าใช้งานได้หรือยังดูสถานะด้านบนนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับขึ้นสถานะตรงนี้จะขึ้นไม่มีบริการนะครับ เดี๋ยวลองใส่ซิมกันเลยนะครับ เป็นซิมอันเดิมของลูกค้านะครับเครื่องจะขึ้นกำลังค้นหาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ขีดสัญญาณขึ้นอันนี้คือเครื่องปกติแล้วระบบสัญญาณทำงานปกติแล้วนะครับกดดูระบบ EB ของเครื่องปกตินะครับนี่ลองกดโทรออกนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับลองระบบอื่นนะครับกล้องหลังกล้องหน้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองระบบสแกนหน้านะครับหรือว่า Face ID นะครับเดี๋ยวลองตั้งค่า Face ID ดูนะครับว่าปกติไหมอันนี้ตัวเครื่องระบบ Face ID หรือว่าระบบสแกนหน้าใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลอง Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับบลูทูธก็ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้เป็นการเทสระบบของตัวเครื่องนะครับทุกอย่างว่ายังใช้งานได้ปกติไหมหลังซ่อมนะครับอันนี้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวลองระบบชาร์จนิดนึงนะครับชาร์จไฟนะครับโอเคชาร์จเข้าปกตินะครับแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไขน็อตตูดนะครับล็อกหน้าจอ2ตัวแล้วก็เดี๋ยวมาเทสเครื่องนะครับลองโทรเข้าโทรออกกันเลยลองโทรเข้านะครับว่าระบบสัญญาณทำงานสมบูรณ์ไหมนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับที่เสียที่เจอส่วนมาก iPhone 11 Pro Max iPhone 11 Pro และ iPhone 11 นะครับอาการใช้อยู่ดีๆแล้วไม่มีสัญญาณนะครับจะเป็นกับเครื่องที่หมดประกันแล้วโดยส่วนมากนะครับอาการนี้ถ้าเข้าศูนย์นะครับศูนย์แจ้งเปลี่ยนบอร์ดนะครับถ้าเป็น iPhone 11 ก็ 14,000 บาทขึ้นอยู่กับความจุนะครับถ้าเป็น11 Pro Max ก็ 20,000 กว่าบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวลองโทรเข้านะครับเพื่อเทสระบบสัญญาณอันนี้เรียบร้อยนะครับโทรเข้าได้นะครับโทรเข้าโทรออกปกตินะครับก็ใช้งานได้ปกติทั้ง2ตัวนะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่มีปัญหานะครับทางร้านรับซ่อมนะครับสวัสดีครับ